สวัสดีค่ะฟ้าใสนภัชชาค่ะวันนี้เราก็มี8สัญญาณบ่งบอกว่าเขารักคุณไม่มีวันหยุดนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะขอบคุณข้อมูลจาก akelufit.com ด้วยค่ะในบางครั้งคุณสาวๆก็อาจจะรู้สึกว่าแฟนหนุ่มทำอะไรไม่ค่อยถูกใจเลยพลอยทำให้หงุดหงิดได้ง่ายๆโดยเฉพาะคู่รักที่คบกันมานานสักพักแล้วก็ยิ่งทำให้เรารู้จักตัวตนของกันและกันมากขึ้นแล้วอะไรล่ะที่จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าเขาคือคนที่เราจะฝากชีวิตไว้ได้หรือเปล่าถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทราบกันค่ะ8สัญญาณที่บ่งบอกว่าเขารักคุณไม่มีวันหยุดมีอะไรกันบ้างค่ะ 1. เขายอมรับและเปิดเผยความสัมพันธ์ของคุณให้คนอื่นรับรู้ข้อแรกเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคุณสาวๆค่ะหนุ่มๆของคุณเปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างคุณให้คนอื่นรู้หรือเปล่าหากเขาเก็บคุณไว้เป็นความลับแม้แต่เพื่อนสนิทครอบครัวหรือใครๆก็ตามไม่รู้เลยว่าคุณคบกันนั่นก็แสดงว่าเขาไม่ชัดเจนกับคุณแล้วล่ะค่ะหากเขารักคุณจริงเขาจะบอกเพื่อนๆบอกครอบครัวของเขาให้รู้จักและเขาจะภูมิใจที่มีคุณเป็นแฟน 2. เขาไม่หลีกหนีปัญหาสำหรับผู้ชายก็มีบ้างค่ะที่เขามีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเองการที่เขาหนีปัญหาต่างๆนั่นแปลว่าเขายังไม่มีวุฒิภาวะมากพอที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตและแน่นอนสิ่งนั้นรวมไปถึงการที่เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีคุณเข้ามาในชีวิตด้วยก็เป็นได้ค่ะดังนั้นหากหนุ่มใกล้ตัวของคุณเป็นคนที่ชอบหนีปัญหาขอให้คุณสาวๆเผื่อใจไว้ด้วยค่ะว่าบางทีเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณแต่ถ้าหากเขาคนนั้นพร้อมที่จะเผชิญปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตโดยไม่คิดหลีกหนีปัญหาแต่อย่างใดคุณก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าผู้ชายคนนี้เขาจะคอยดูแลคุณอยู่เคียงข้างคุณค่ะ 3. เขาให้ความสำคัญกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวคุณหากคุณสาวๆคนไหนมีแฟนใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นวันเกิดวันครบรอบหรือแม้แต่รายละเอียดเรื่องเล็กๆน้อยๆอื่นๆขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากๆคนหนึ่งเลยก็เพราะโดยปกติแล้วผู้ชายมักจะเป็นเพศที่ไม่ค่อยใส่ใจรายละเอียดอะไรแต่ถ้าหากเขาใส่ใจคุณสาวๆขนาดนี้จงรู้ไว้เลยค่ะว่าเขาแคร์คุณมากๆและรักคุณมากๆจริงๆค่ะ 4. เขาฉลาดและสุขุมโดยธรรมชาติของผู้ชายแล้วเขามักจะมีความเป็นผู้นำหากแฟนหนุ่มของคุณเขาเป็นคนเก่งฉลาดมีความสามารถในการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นนั่นก็แสดงว่าคุณได้เลือกคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตแล้วล่ะค่ะ 5. เขาทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองหนุ่มๆที่เขารักคุณเขามักจะทำให้คุณมีความสุขไม่ว่าคุณจะคิดพูดหรือทำอะไรเขาก็มักจะเข้าใจคุณเสมอเขาพร้อมจะรับฟังและให้กำลังใจคุณเขาอยากทำให้คุณรู้สึกดีๆกับตัวเองและอยากให้รับรู้ว่าเขาโชคดีแค่ไหนที่มีคุณอยู่ข้างๆ 6. เขารวมปัญหาของคุณเข้าไปในปัญหาของเขาด้วยการที่แฟนหนุ่มของคุณเห็นว่าปัญหาของคุณก็เหมือนปัญหาของเขาด้วยเขาพร้อมที่จะช่วยแก้ไขไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตามหากเขาแสดงความเป็นห่วงเป็นใยและพร้อมจะช่วยเหลือคุณขนาดนี้นั่นก็แปลว่าเขารักคุณอย่างจริงจังรักคุณแบบไม่มีวันหยุดแล้วล่ะค่ะ 7. เขาหัวเราะในความผิดพลาดของคุณการที่เขาหัวเราะในความผิดพลาดของคุณไม่ใช่การหัวเราะเยาะให้คุณรู้สึกแย่นะคะแต่การที่เขาหัวเราะในความผิดพลาดของคุณนั้นนั่นก็เพราะเขาไม่อยากให้คุณรู้สึกแย่หรือโทษตัวเองในสิ่งที่ทำผิดพลาดไปเขาพยายามให้คุณมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆในชีวิตที่ผ่านเข้ามาเดี๋ยวก็ผ่านไปหากคุณเจอผู้ชายแบบนี้รับรองค่ะว่าคุณจะมีความสุขมากๆก็เพราะเขาจะเป็นคนทำให้คุณยิ้มได้ไม่ว่าชีวิตของคุณจะพบเจอกับอะไรก็ตาม 8. เขามักจะจริงจังกับความผิดพลาดของตัวเองเมื่อใดที่หนุ่มๆของคุณทำเรื่องผิดพลาดอะไรสักอย่างเขาจะเครียดและจริงจังกับมัน
และพร้อมจะแก้ไขตลอดเวลาเขาจะไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดนั้นผ่านไปเฉยๆแต่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองจากข้อผิดพลาดนั้นสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตเขาพร้อมจะปรับปรุงตัวเองเพื่อให้เป็นคนที่ดีสำหรับคุณเสมอค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าผู้ชายคนนี้รักคุณไม่มีวันหยุดจริงๆค่ะขอให้ทุกคนโชคดีมีความรักที่เข้าใจกันค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการติดตามกันด้วยค่ะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ